สวัสดีครับ FC เจอกับลุงหวดที่แก่งพระจันทร์ค่ำคืนนี้ฮะมาทำไมล่ะครับก็มาดูบรรยากาศสวยๆจากแก่งพระจันทร์พาน้องหมามานอนด้วยแล้วก็จะบอกให้รู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวเราเปิดใน FC แก่งเราเปิดแล้วครับผมเปิดท่องเที่ยวแล้ววันนี้ก็ปฐมมาเลิกใน FC ก็วันนี้ก็เตรียมอาบน้ำพร้อมหอบข้าวหอบปลาพาเด็กๆมาพร้อมน้องหมาก็มาใน FC นี่ FC เรือครับผมเดี๋ยวเราลงเรียบร้อยนะเรารับแขกนะฮะลุงมาคืนวันนี้ลองดูบรรยากาศครับผมกลางคืนจะเป็นยังไงนะแมลงเยอะเงียบสงบเสียงน้ำเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อน FC จะอาบน้ำฮะครับขอบคุณมากติดตามมาครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวกินข้าวของ FC วันนี้เอากับข้าวอย่างนี้พร้อมกับผมวันนี้ข้าวของน้องหมาด้วยนะฮะเดี๋ยวน้องหมารอให้หลังเรากินก่อนครับผมเข้ากันครับผมแกงปลาดุกของ FC นะฮะแกงปลานะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับผมเกินนักท่องเที่ยวก็เริ่มเปิดในสีก็มาได้เลยครับตอนนี้สบายๆฮะเดี๋ยวลุงหัวจะรอที่แก่งครับผมจะร้องเพลงรอในสีมาลุงจะร้องเพลงให้ฟังฮะวันนี้ก็ไปชุด2ชุดแล้วครับผมชุดแรกนะฮะกินข้าวกันเดี๋ยวกินข้าวในสีครับผมหลังหมาที่หลังฮะเด็กๆและหลานมาหมดครับเอฟซีนะเจ้าแดกร้าน 800,000 วิวครับผมป่วยหายแล้วฮะพาเที่ยวแก่งเดี๋ยวกินข้าวกันเอฟซีน้องโจมาพอดี FC เดี๋ยวคุยกับน้องโจครับผมพอดีน้องโจเขาคนดังครับผมดาวคอใน FC มาที่แก่งบางจันด้วยวันนี้มาพักผ่อนกันด้วยฮะก็ลองให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ FC นะฮะบรรยากาศเสียงน้ำจะมากลางเต็นท์นอนก็ติดต่อเรามาได้นะครับนะฮะยามค่ำคืนใน FC บรรยากาศนี่เสียงน้ำครับผมแก่งบางจันเห็นไหมฮะ FC ครับผมขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่แก่งบางจันครับเราคอครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับตอนนี้ก็มาพักผ่อนกันครับแก่งบางจันครับนี่นะตอนนี้นะครับก็อยู่ที่แก่งบางจันนะครับตอนนี้ก็เวลาก็ทุ่มกว่านะครับนี่ก็มาพักผ่อนกันนี่นะครับก็บรรยากาศนะครับนี่นะครับนี่จะเป็นเรือครับครับนี่นะครับบรรยากาศนี่แก่งเปิดนะครับช่วงนี้ครับก็ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ครับช่วงนี้ครับก็บรรยากาศดีครับเย็นสบายครับอันนี้ช่วงกลางคืนครับแล้วก็มีรีสอร์ทให้พักด้วยนะครับแถวนี้ครับไอ้รีสอร์ทเอครับแล้วก็มีรีสอร์ทให้พักด้วยนะครับรีสอร์ทก็ชื่อบ้านนะครับอีกทีนึงมีรีสอร์ทให้พักด้วยนะครับรีสอร์ทบ้านไร่ไปนาครับบรรยากาศดีไหมครับครับบรรยากาศดีครับน้องหมาพื้นที่กว้างเที่ยวได้ครับครับผมครับขอบคุณมากครับ FC ครับวันนี้น้องโจมานะมาที่แก่งบางจันทร์ครับผมน้องโจคนจังนะฮะวงเล็บประจังอะไรก็แล้วแต่ครับแปวครับขอบคุณมากน้องโจ้ครับผมครับผมนี่ขอบคุณมากครับน้องโจ้ครับผม